จักอะไรเกี่ยวกับ HIV บ้างถ้าจะไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับ HIV เลย HIV ในความเข้าใจของปานก็คือเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะก็ HIV เป็นโรคติดต่อที่น่ากลัวมากค่ะ HIV เนี่ยคนเรามันกลัวมันไม่กล้าไปตรวจเลือดเคยไม่กล้าไปตรวจค่ะเราก็คงกลัวแล้วว่าอายถ้าเป็น HIV ฉันคงรับไม่ได้อะน่าจะช็อกอะค่ะอาจจะไปทำอะไรโง่ๆกับชีวิตเรารู้สึกว่าเราอยู่กับมันไม่ได้ก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่คงจะรู้สึกแย่แหละตั้งแต่ที่รู้จักมาคนก็จะแบบพูดตลอดว่ามันเป็นโรคที่น่ารังเกียจอะไรอย่างเงี้ยหลายหน่วยงานทั่วโลกครับก็มีความพยายามที่จะยุติเอดส์เนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับวิธีการที่จะนำมาซึ่งการยุติได้นี้นะครับนะเขาก็บอกกลยุทธ์เนี่ยว่าคือ90 90 90หรือว่า3 90นะครับ90แรกคือว่าคนที่มีเชื้ออยู่ในตัวนะครับรู้ตัวเองว่าติดเชื้อ90ที่2ก็คือว่าคนที่ติดเชื้อนะครับเกือบทั้งหมดเลยหรือ 90% เนี่ยน้อยเนี่ยต้องได้ยานะครับนะ90ที่3นี้ก็คือว่าคนที่ได้ยาต้านนั้นต้องกินยาอย่างดีนะครับกินยาต่อเนื่องจนกระทั่งไม่มีเชื้ออยู่ในตัวนะครับก็คือตรวจไม่เจอหรือเชื้อน้อยมากถ้ามีเชื้อน้อยๆอย่างนั้นนะครับคนนั้นก็ไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่นเลยนะครับถ้าประชาชนทั่วไปนะครับที่มีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิงทั่วๆไปนะครับซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประชากรนะครับนะคนเหล่านี้ติดเชื้อประมาณ1%แต่ถ้าเผื่อไปดูในคนกลุ่มที่เสี่ยงมากๆขนาดนี้หรือว่าการติดเชื้อมากขนาดนี้ก็คือกลุ่มที่ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายนะครับนะฮะเรียกว่าชายรักชายนะครับนะวันนี้ทั่วประเทศไทยเนี่ยครับก็ประมาณสัก16 1 ใน 3ของชายรักชายในกทมที่เดินเหินกันไปตามท้องถนนเนี่ยครับถ้าไปตรวจเลือดก็จะเจอว่าติดเชื้ออยู่นะครับในขณะนี้ประเทศไทยเราเองก็ต้องถือว่ามีความก้าวหน้านะครับในแง่ที่ว่าเราสามารถให้บริการดูแลรักษาด้วยยาต้านไวรัสโดยไม่ต้องรอให้เม็ดเลือดขาวต่ำนะครับซึ่งนโยบายนี้เนี่ยก็ประกาศเป็นประเทศแรกๆของโลกนะครับแล้วก็เพิ่งได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับว่าเราสามารถยุติปัญหาการถ่ายทอดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกได้สำเร็จนะครับโดยมีเป้าหมายว่าตอนนี้เราสามารถลดการถ่ายทอดเชื้อน้อยกว่า 2% ก็เราทำได้ 1.9% ก็เป็นประเทศซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันการดูแลรักษาพอสมควรเพียงแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยเราก็ยังมีคนติดเชื้อใหม่สูงอยู่ในประชากรบางกลุ่มแล้วก็เราก็ยังมีพบว่าผู้ติดเชื้อบางรายอาจจะยังไม่ทราบสถานะตนเองว่าติดเชื้อไม่กล้าเข้าไปตรวจเลือดเราต้องยอมรับแหละว่าที่ประเทศไทยเนี่ยคำว่ายอมรับได้สุดท้ายมันก็มีข้อแม้ในทุกเรื่องอ่ะแม้แต่เรื่อง HIV ก็บอกไม่เป็นไรถ้าเขาจะติดก็ยอมรับได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายถามว่าก็ยังมีการรังเกียจการดูถูกการเลือกปฏิบัติกับคนที่ติดเชื้อ HIV อยู่ใช่ไหมไม่กล้ามาตรวจเพราะกลัวที่จะรู้สถานะของตัวเองเนื่องจากว่าตัวเองก็มีความเสี่ยงประเด็นหลักๆเลยเนี่ยคือน้องๆหลายคนเนี่ยกลัวผลนี้อาจจะกลัวผลออกมาเป็น positive หรือว่ากลัวสถานะผลเลือดของตัวเองอะค่ะถูกไม่เก็บเป็นความลับมองว่าถ้าตรวจไปนะคะถ้าตัวเองเจอว่าผลเลือดตัวเองบวกนะคะหรือว่าติดเชื้อขึ้นมาจะทำให้ตัวเองมีผลกระทบกับการอยู่ร่วมนะคะในสังคมไม่ว่าในครอบครัวเองกับที่ทำงานนะคะหรือว่ากับเพื่อนนะคะก็ทำให้เป็นที่มาของการที่ว่ามีแนวคิดที่มีการจัดบริการที่เกี่ยวกับด้านของ HIV นะคะทั้งเรื่องของการตรวจ HIV การป้องกัน HIV และก็การรักษา HIV เนี่ยค่ะที่นำโดยชุมชนนะคะในคำนี้นะคะภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า Community Led Health Services หรือ CLHS ค่ะซึ่งคำนิยามของมันก็คือว่ามันเป็นการจัดบริการด้าน HIV นะคะที่ทำโดยชุมชนซึ่งคนที่จะเป็นคนให้บริการนี้ค่ะจะไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แต่ว่าเป็นสมาชิกของชุมชนของกลุ่มประชากรนั่นเองที่มีการได้รับการพัฒนาศักยภาพนะคะให้สามารถที่จะให้บริการเฉพาะอย่างนะคะอย่างเช่นบริการเฉพาะเรื่องของการตรวจ HIV บริการเฉพาะเรื่องของการให้ยาป้องกัน HIV หรือบริการเฉพาะในการที่จะให้การสนับสนุนการกินยาต้านไวรัสอย่างสม่ำเสมอเป็นต้นนะคะซึ่งบุคลากรเหล่านี้เนี่ยเมื่อได้รับการอบรมแล้วก็จะมีการควบคุมคุณภาพอย่างดีเลยที่จะทำให้การจัดบริการนี้สามารถที่จะไปเกิดในสถานที่และเกิดในเวลาที่มีความเหมาะสมมากที่สุดเลยกับกลุ่มประชากรเฉพาะนั้นๆนะคะ
ในการดำเนินการด้าน HIV เนี่ยค่ะยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยเราใช้กระบวนการ Cascade นะคะที่เราเรียกว่า RRTTPR นะคะ2R แรกก็คือ Reach กับ Recruit นะคะซึ่งก็หมายถึงการที่เราจะทำยังไงให้เราซึ่งในฐานะเป็นผู้ให้บริการเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปเข้าถึงกลุ่มประชากรที่เราอยากที่จะให้เขามารับบริการแล้วก็สามารถที่จะนำพาเขาเนี่ยค่ะเข้าสู่การรับบริการเนี่ยค่ะได้นะคะทีนี้อีก2T ถัดไปนะคะก็คือ test กับ treat นะคะนำเขาเข้ามาสู่บริการแล้วได้รับบริการตรวจ HIV ที่มีคุณภาพนะคะเมื่อได้รับการตรวจ HIV แล้วเนี่ยค่ะก็จะทำให้เขาทราบสถานะของการติดเชื้อ HIV ใช่ไหมคะคือถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อ HIV ก็จะนำไปสู่กระบวนการ T ที่2ก็คือ treatment นะคะทำยังไงให้คนหนึ่งซึ่งรู้ตัวว่าติดเชื้อ HIV ปุ๊บสามารถที่จะถูกเชื่อมโยงเข้าสู่กระบวนการของการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะสามารถที่จะเกิดได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะทำให้ป้องกันไม่ให้เขาเกิดการเจ็บป่วยหรือเกิดการเสียชีวิตในขณะเดียวกันก็ลดจำนวนเชื้อไวรัสในตัวเขาลงให้อยู่ในระดับที่ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดเชื้อไปให้คนอื่นได้ตัว P ถัดไปนะคะคือ prevention การป้องกันเนี่ยมีหลายกระบวนการมากนะคะหลายคนพอพูดถึงเรื่องของการป้องกันจะนึกถึงเฉพาะของการให้ถุงยางอนามัยการแจกสารหล่อลื่นนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่เรายังสามารถที่จะใช้วิธีอื่นๆในการที่จะป้องกัน HIV ได้อีกนะคะอย่างเช่นคนที่มีการใช้เข็มฉีดยาด้วยไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาเสพติดหรือว่าเป็นการฉีดยาฮอร์โมนต่างๆเนี่ยค่ะก็มีการใช้เข็มและกระบอกฉีดยาที่มีความสะอาดความปลอดภัยไม่มีการถ่ายทอดเชื้อซึ่งกันและกันนะคะหรือการที่มีการใช้ยาต้านไวรัสเพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อก่อนการสัมผัสเชื้อเราเรียกว่า PrEP นะคะ Pre-Exposure Prophylaxis หรือว่าเมื่อเกิดการพลาดพลั้งแล้วใส่ถุงยางอนามัยแต่ถุงยางแตกถุงยางหลุดแบบนี้ค่ะก็จะมีการใช้ยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันหลังสัมผัสเชื้อเรียกว่า PEP นะคะ PEP หรือ Post Exposure Prophylaxis และสุดท้ายคือ R ตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือการ retention หรือการที่จะทำให้คนที่ไม่ว่าจะตรวจเจอว่าตัวเองติดเชื้อหรือว่าตรวจเจอว่าตัวเองไม่ติดเชื้อเนี่ยค่ะสามารถที่จะคงอยู่ในกระบวนการให้บริการทั้งการรักษาและการป้องกันเนี่ยค่ะไปตลอดตราบเท่าที่เขามีความจำเป็นและความต้องการค่ะเป็นคลินิกที่ช่วยในกลุ่มของเป้าหมายที่เข้าถึงยากนะคะมีการเทรนนิ่งในส่วนของเจ้าที่ที่เป็นภาคชุมชนเนาะร่วมกับเจ้าที่ของเราที่เป็นในส่วนของนักเทคนิคการแพทย์ในการที่จะควบคุมมาตรฐานนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะเราก็จะมีการประเมินนะครับโดยมีกระทรวงสาธารณสุขเองนะเข้าไปประเมินความพร้อมประเมินมาตรฐานของการให้บริการนะครับในโรงพยาบาลนี่เราส่วนใหญ่เราจะเจอแต่เคสที่ป่วยแล้วมีอาการแทรกซ้อนแล้วนะคะแต่ทางศูนย์สุขภาพชุมชนหลังจากที่มีการตรวจ HIV พบว่ามีผู้มีเชื้อแล้วก็ได้นำส่งมาเข้ารับการรักษาด้วยยาต้านของโรงพยาบาลทำให้ทางโรงพยาบาลได้รับเคสที่มีสุขภาพดียังไม่ป่วยก็ทำให้รัฐบาลสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเคสได้มากขึ้นค่ะแล้วก็สิ่งที่เราเห็นอีกอันนึงก็คือว่าลักษณะนะคะของกลุ่มประชากรที่มาเข้ารับบริการในภาคชุมชนเนี่ยค่ะมีความแตกต่างกันกับกลุ่มประชากรที่เข้ารับบริการทางภาครัฐนะคะโดยที่เราพบว่าจะเป็นคนที่อาจจะมีการศึกษาต่ำกว่ามีรายได้ต่ำกว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงที่สูงกว่านะคะดังนั้นก็คือแปลว่าเรากำลังเข้าถึงกลุ่มประชากรซึ่งมีความเสี่ยงสูงในการที่จะติดเชื้อ HIV แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงบริการทางภาครัฐตามปกติเนี่ยค่ะได้เราไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังมาตรวจเลือดแต่เรารู้สึกว่าเหมือนเรามาทำแบบกิจกรรมสันทนาการอะไรสักอย่างนึงกับพี่ๆที่เขาแบบน่ารักเขาเฟรนลี่กับเราอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเขาอบอุ่นแล้วก็น่ารักนะครับเป็นความรู้สึกว่ามันไม่อันตรายอย่างที่คิดแล้วก็เราก็ได้ความรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับการดูแลตัวเองถ้าเราเป็นได้การที่เราจะดูแลตัวเองยังไงใช้ชีวิตยังไงและอยู่ในสังคมยังไงเหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่กับครอบครัวปรึกษาได้ตลอดทุกเรื่องค่ะก็ทำให้เราคลายความกังวลแล้วก็แบบรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอะค่ะเป็นบ้านเรารู้สึกว่าเราต้องการได้การอะไรนะอบอุ้มทางความรู้สึกเติมเต็มความสุขให้กับเราแล้วก็ค่อยๆปลดความทุกข์คอยดูแลเรื่องสุขภาพของพวกเรานะคะให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงสามารถที่จะทำงานเลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงตัวเองได้มีความอบอุ่นมีคุณแม่มีลูกสาวมีเพื่อนๆเราอยู่มากมายซึ่ง
คำว่าคุณแม่เนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่พวกเราในกลุ่มอะค่ะเรียกกันเวลาเราเจอกันเราจะไม่เรียกชื่อเราจะเรียกเฮ้ยคุณแม่เฮ้ยลูกสาวเข้ามาสิเพื่อนๆบางคนที่เขากลัวและเขารู้ว่าเราเคยไปตรวจเขาก็เดินเข้ามาถามเราก็ให้ความรู้กับเขาได้ในต้นๆเราก็สามารถที่จะชักชวนเพื่อนๆเราเหล่านี้ให้เดินเข้ามาตรวจเลือดที่คลินิกได้มากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดถ้าไม่มีเราเนี่ยก็เราก็ไม่แน่ใจว่าน้องๆสาวประเภท2อีกหลายๆคนเนี่ยค่ะเขาจะมีคุณภาพชีวิตแล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราไม่มีทุนเนี่ยมันก็ยากที่จะดำเนินการให้บริการต่อไปได้เพราะว่าเราอยากให้คนทุกคนน้องๆที่เป็นคนข้ามเพศทุกคนไม่ว่าจะมีรายได้มากน้อยยังไงอยากให้เข้าถึงการรับบริการได้เพราะฉะนั้นเราทำไงให้การให้บริการนี้เป็นการบริการที่ยั่งยืนต่อไปนี่เป็นปัญหาที่เราจะต้องคิดกันต่อไปการทำงานของเราเนาะเราก็จะมีทั้งชุมชนมีทั้งองค์กรเอกชนทั้งภาครัฐถ้าเรารวมกลุ่มกันได้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้การทำงานในสายงานด้านนี้เนี่ยเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นครับสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือว่าถึงแม้รัฐบาลจะมีโครงการแต่โครงการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคงจะต้องมีการประสานแล้วก็คงจะต้องมีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะครับกับคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงหรือชุมชนที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากโครงการนี้นะครับงั้นถ้าเรามองว่าในขณะนี้เรามีชายมีเพศสัมพันธ์กับชายเรามีหญิงข้ามเพศนะครับซึ่งมีการติดเชื้อสูงแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อสูงเนี่ยทำยังไงเขาถึงจะได้รับบริการสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเขาก็คงคิดว่าจะทำให้ในชุมชนของเขาเนี่ยเข้าถึงบริการได้ไงแล้วถ้าชุมชนเนี่ยได้เริ่มได้จัดบริการแล้วก็ทำตรงนี้เองโดยการร่วมมือกับภาครัฐอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้การดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จนะครับซึ่งบรรลุผลสำเร็จนี่ก็คือว่าจะได้ช่วยกันหยุดยั้งปัญหาของเอดส์ในบ้านเราด้วยกันนะครับถ้าคุณเป็นคนซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายของประเทศไทยเนี่ยค่ะก็หวังว่าผลงานชิ้นนี้ที่ได้ดูจะทำให้เข้าใจความหมายของ CLHS มากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจความจำเป็นความสำคัญของการที่จะมี CLHS เป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่การยุติปัญหาเอดส์นะคะแล้วก็ช่วยผลักดันในเรื่องของ accreditation legalization แล้วก็ financing mechanism นะคะเพื่อทำให้ CLHS สามารถเกิดขึ้นได้และมีความยั่งยืนต่อไป